สวัสดีครับก็เรามาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่ต่อเทพยอนไปแล้วก็มาต่อกันด้วยเทพแวนแวนนี้จะมีอยู่3ชิ้นนะครับก็ออกมาก็จะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เสร็จแล้วนะครับกับแวนหรือที่ในเกมเรียกว่าวาลไฮนะครับก็แล้วแต่จะเรียกกันเนาะอันนี้หมวกเนี่ยนี่นะครับพอดีว่ามันต้องเสริมไม่งั้นมันปิดหน้าหมดก็เสริมขึ้นมาหน่อยให้มันแบบเหมือนในเกมนิดนึงปิดตาไปครึ่งนึง แล้วก็อันนี้ก็โดยรวมก็สวยนะตัวนี้สวยนะสวยอยู่ก็ทำเทปย้อนไปแล้วก็ต้องมีเทปแวนตามมาเซตนี้รู้สึกจะมีทั้งหมด10ตัวนะครับแล้วก็มีทาวเวอร์อีก2อันก็เดี๋ยวจะทำต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลงมาให้เรื่อยๆนี่แหละโอเคถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทำต่อโอเควันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ